มีเพื่อนๆถามมาว่านาฬิกาวินเทจลงทุนได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วรุ่นไหนที่เป็น New S Curve ในอนาคตสวัสดีครับผมนิจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆกันแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคราวนี้พอพูดถึงว่าเราควรจะซื้อนาฬิกาวินเทจแบบไหนที่คืออยากจะให้ราคามันขึ้นด้วยคือจริงๆเราก็ต้องบอกตรงๆนะในใจเนี่ยคืออยากให้เพื่อนๆซื้อนาฬิกาที่ชอบนาฬิกาที่เรารักนาฬิกาที่เราลองใส่แล้วมันแบบเหมาะกับเรามากๆอยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันถ้านาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะมีราคาขึ้นด้วยทำกำไรให้ด้วยผมว่ามันคือโบนัสของเรานะครับเพราะว่ามันแทบจะไม่มีสินทรัพย์อะไรในโลกนี้ที่ใส่ได้ด้วยใช้งานไปด้วยแล้วราคาขึ้นมันน้อยมากนะอาจจะมีรถบางรุ่นอาจจะมีกล้องบางยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยมันจะมีค่อนข้างน้อยมากสำหรับนาฬิกาวินเทจที่เราอยากจะสะสมและอยากให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยอันแรกเนี่ยให้ดูที่แบรนด์ก่อนคือจริงๆแล้วมันก็นาฬิกาใหม่นาฬิกาเก่ามันก็จะคล้ายๆกันนะคือมันอยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนที่มีคนต้องการเยอะแล้วก็มีคนที่ให้มูลค่ากับมันเยอะนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แบบมาบิ้วกันได้ภายในแบบปี2ปีคือมันต้องบิ้วกันมาแบบ30-40 ปี50 ปีแล้วนะครับและแบรนด์ที่ทำได้ในระดับนั้นก็จะมีอย่างเช่นแน่นอน Rolex ซื้อง่ายขายคล่องที่สุดนะครับ Patek Philippe อันนั้นก็คืออยู่บนหิ้งซึ่งทุกคนก็ต้องการนะครับหลักๆเนี่ยอยากให้โฟกัส2แบรนด์นี้นะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมว่าระยะหลังเนี่ยเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นและเริ่มฮิตมากขึ้นก็คือคาเทียซึ่งบางคนบอกเฮ้ยคาเทียมันไม่ใช่แบรนด์นาฬิกานี่มันเป็นแบรนด์เครื่องประดับแต่จริงๆแล้วคาเทียเนี่ยเขาทำนาฬิกาข้อมือเป็นเรือนแรกของโลกนะครับก็คือคาเทียซันโตสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคาเทียเนี่ยจริงจังเรื่องนาฬิกามาตลอดระยะเวลาเป็น100 ปีเหมือนกันนะครับโอเคพอเราได้3แบรนด์แล้วนะ Rolex Patek Cartier นะครับคราวนี้รุ่นล่ะโอ้รุ่นจริงๆมันเยอะมากนะแต่ละแบรนด์ก็มีรุ่นที่น่าสนใจเยอะมากๆแต่วันนี้ผมอยากจะโฟกัสสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นราคาที่ดีมากๆในอนาคตนั่นคือกลุ่มนาฬิกาที่ใช้วัสดุทองคำครับเรามาเริ่มกันกับแบรนด์แรกก่อน Rolex นะฮะ Rolex ที่เป็นทองคำเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะนึกถึง Day-Date ซึ่งแน่นอนเขาทำแต่ White Gold Rose Gold Yellow Gold แล้ว Platinum เรียกว่าเป็น King ของฝั่งแนว Dress ก็ได้นะ King ของฝั่ง Sport ก็อาจจะเป็น Daytona อย่างเงี้ยนะแต่ว่าวันนี้จะเอาตัว Vintage มาให้ดูกันนะครับเริ่มแรกเนี่ยเริ่มที่ Datejust ก่อนครับและนี่คือ Datejust Reference 1601ที่ตัวเรือนทำจากทองคำ 18K เป็น Yellow Gold นะฮะDatejust ตัวนี้ก็คืออยู่ในยุค 70 นะฮะก็คือประมาณสัก 50 ปีแล้วแต่ว่ามีดีเทลรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะมากๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ย Day-Date เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วทุกคนรู้จักอยู่แล้วคำว่า Day-Date ก็คือเขาจะมี Day อยู่ตรงบริเวณ 12 นาฬิกาแล้วก็มี Date อยู่ตรง 3 นาฬิกานะครับแต่ว่า Datejust เนี่ยแน่นอนก็คือมีแค่ Date อย่างเดียวอยู่ตรง 3 นาฬิกาแล้วก็มีไซคลอปอยู่อย่างนี้ครับDatejust 1601เนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเป็นทองคำแต่ว่ามันคือดีเทลเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ทำให้เรือนนี้ดูสวยขึ้นอย่างหน้าปัดเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นหน้าปัดแบบพายแพนหน้าปัดพายแพนก็คือเหมือนตัวหน้าปัดสีทองที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะเหมือนจานคว่ำอยู่เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ความรู้สึกคือเวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีมิติมากขึ้นตรงขอบต่างๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเหมือนเป็น2สเต็ปนะครับซึ่งทำให้มันดูมีอะไรที่แปลกตาเรือนนี้มันจะมีความพิเศษหลายอย่างอันที่2เนี่ยก็คือว่าชุดเข็มเนี่ยจะเป็นแบบ Alpha Hands นะครับก็คือเป็นเข็มแบบเป็นเหมือนกริดเป็นเหมือนดาบอะไรอย่างเงี้ยเราจะเจอเฉพาะนาฬิกา Rolex ในยุค60หรือว่า50อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันต่อมาที่3เนี่ยตัวหลักชั่วโมงบริเวณ6 นาฬิกาแล้วก็9 นาฬิกาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ door step ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นลิ่มอะถ้าเรามองจากด้านข้างอย่างนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าหลักชั่วโมงเนี้ยมันจะลาดลงเป็นลิ่มแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแค่เฉพาะตรง6 นาฬิกาแล้วก็ตัว9 นาฬิกาเท่านั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าใครเป็นคนช่างสังเกตอาจจะเห็นนะก็คือตัวขอบฟลุตเนี่ยมันจะละเอียดกว่าขอบฟลุตเนี่ยมันจะถี่กว่า Datejust รุ่นปัจจุบันหรือว่า Day-Date ในรุ่นปัจจุบันเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามองแว็บแรกเนี่ยใครที่มองนาฬิกา Datejust หรือว่า Day-Date บ่อยๆจะเห็นแล้วเฮ้ยเรือนนี้มันมีอะไรที่แตกต่างมันทำให้เวลาเรามองเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่แบบดูประณีตมากขึ้นเพราะทุกอย่างมันเล็กแล้วมันมีดีเทลมันไม่ใช่เข็มตรง
มันไม่ใช่หน้าปัดเรียบๆมันไม่ใช่ขอบฟลุตที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันดีเทลไปหมดเลยมันทำให้เรือนนี้มันดูสวยมากๆเดี๋ยวเรามาลองดูเรือนนี้บนข้อมือกันนะครับครับและนี่คือ Rolex Datejust 1601 เป็น Yellow Gold บนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะนาฬิกาเป็น Datejust ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง36มิลนะครับก็อันนี้ใครๆที่ดูคลิปของผมบ่อยๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบไซส์นี้มากๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันพอดีมากๆแล้วเนี่ยพอใส่ไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบเวลาเรามองมันเราได้มองอดีตเราได้มองเหมือนงานศิลปะดีๆชิ้นหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะโอเคและนี่คือรุ่นแรกที่แนะนำนะครับก็คือ Datejust 1601 ที่เป็นทองคำราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะก็จะถูกกว่า Datejust อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่เพราะว่าไอ้ถูกกว่าหรือแพงกว่าเนี่ยมันเรื่องนึงแต่ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่า Datejust มันมีดีเทลที่น่าสนใจกว่า Datejust ด้วยซ้ำสำหรับคนที่ชอบอะไรวินเทจนะครับต่อมารุ่นที่2ที่อยากจะแนะนำนะใครที่ติดตามช่องของผมคงรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบ Rolex Cellini มากๆนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มมากๆวันนี้เลยเอามาให้ดูหลายเรือนนิดหนึ่งนะรุ่นที่2ที่อยากจะมาแนะนำกันก็คือ Rolex Cellini นะ Cellini เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ถ้าใครติดตามช่องผมคงจะรู้อยู่แล้วว่าแบบผมเชียร์มากเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาทองคำที่คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับเรือนนี้เป็น Cellini 3833เนอะก็จะเป็นเรือนทรงกลมนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ32มิลลิเมตรนะบางคนจะบอกว่าแบบโอ้โหใส่เข้าไปได้ไง32มิลลิเมตรมันนาฬิกาผู้หญิงชัดๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นนาฬิกาผู้ชายนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่สวยด้วยซ้ำนะครับเชลลี่นี่ก็จะเป็นนาฬิกาแนวเดรสของ Rolex ซึ่งเน้นเดรสซี่มากๆนะฮะก็คือเป็นเรือนทองคำบางๆหลักๆจะเป็นสายหนังนะครับอาจจะมีสายทองคำอยู่บ้างนะแต่ก็คือถ้าเทียบกันก็คือจะเป็นเหมือนพวกกลุ่มคาราทราวาของปาเทคฟิลิปอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่ออกแนวเดรสจริงๆเนี้ยบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Rolex ค่อนข้างแตกต่างก็คือว่าเขาไม่ได้ทำดีเทลอะไรเยอะแยะไม่ได้โชว์เปิดหลังเครื่องแต่เขาทำทุกอย่างที่มันดูแบบมินิมอลเรียบง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเครื่องของ Rolex เนี่ยทุกคนก็ยอมรับกันอยู่แล้วเป็นเครื่องที่ใช้งานได้ดีทนทานซ่อมบำรุงง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้นาฬิกา Rolex ที่เป็นมือสองเนี่ยมันค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเซนนี่3833บนข้อมือของผมกันนะครับครับและนี่คือ Rolex Cellini 3833บนข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะเส้นผ่าศูนย์กลาง32มิลเป็นไงครับผมว่าใส่สวยเลยยิ่งใส่กับสูทใส่กับเชิ้ตใส่กับเครื่องแบบที่เป็นทางการเนี่ยคือเหมาะมากๆนะฮะบอกแล้วว่านาฬิกามันต้องลองจริงนะคือถึงแม้ว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง32มิลเนี่ยแต่เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวลักเขาเนี่ยค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเวลาใส่จริงๆบนข้อมือเนี่ยมันไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยเดี๋ยวไปดูเซเลนี่เรือนอื่นกันครับครับเรือนต่อมาเป็นเซเลนี่ที่ได้เชฟที่ค่อนข้างเท่มากๆนะครับเป็น reference 4084นะครับเรียกว่าเป็นทรงทีวีก็ได้มันเหมือนทีวีสมัยก่อนยุคประมาณแบบ mid century อะไรเงี้ยนะแล้วก็เขาก็มีการเล่นขอบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกเฮ้ยหน้าปัดมันไม่มีหลักชั่วโมงเลยแล้วดูเวลายังไงอะมันดูยากมากเลยแต่นี่คือสิ่งที่เก๋ของเรือนนี้นะเพื่อนๆเห็นขอบไหมเขามีการขีดไว้ก็จะมีขีดสั้นบ้างขีดยาวบ้างและนี่ก็คือหลักชั่วโมงที่ใช้ดูครับคือตอนนี้มันจะอยู่บนหน้าปัดใช่ไหมมันอยู่บนขอบแทนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีหมดเลยเนี่ยเป็นชั่วโมงเที่ยงบ่าย1 2 3 4 5มีครบเลยจนกระทั่งเป็นหลักนาทีด้วยเพราะฉะนั้นแหละเราดูบนขอบนี้แทนมันก็เลยทำให้หน้าปัดเรือนนี้มันดูแบบมินิมอลแล้วก็เรียบมากๆนี่คือจุดเด่นของเรือนนี้นะครับเรือนนี้มีขนาดที่เล็กกว่าเรือนแรกอีกนะอันนี้อยู่ที่30มิลเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะรู้สึกว่ามันเล็กมากแต่ด้วยความที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยคือนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยถ้าใส่แล้วเนี่ยมันจะดูใหญ่กว่าไซส์จริงประมาณ 2-3 มิลนะฮะเวลามันอยู่บนข้อมือถ้าเทียบกับนาฬิกาทรงกลมนะเรือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะเป็นเครื่องไขลานแล้วก็บางเฉียบนะครับเดี๋ยวเรามาดูบนข้อมือกันครับครับและนี่คือ Rolex Cellini 4084บนข้อมือของผมนะครับนาฬิกาเนี่ยแค่30มิลเท่านั้นเองถามว่าใส่ได้ไหมเนี่ยผมว่าใส่ได้เลยแล้วดูดิดูความบางของเขาดูความเนี้ยบของเขาผมว่ามันเนี้ยบมากใครอยากนาฬิกาที่แบบจะใส่ไปงานอ่ะเรามีนาฬิกาสปอร์ตอยู่แล้วเราใส่นาฬิกาสปอร์ตไปทุกงานเลยไม่ว่าจะไปใส่สูทไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานอะไรเราใส่นาฬิกาสปอร์ตไปเลยผมแนะนำว่าควรจะมีแนวเดรสสักเรือนอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครมีบัดเจ็ตพอเนี่ยRolex
เซรีนี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆลืมบอกราคาไปจริงๆแล้วเซรีนี่เนี่ยอยู่ประมาณแสนต้นๆแทบจะทุกเรือนเลยเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นนาฬิกาทองคำที่ผมว่า under value มากๆในยุคนี้ครับเมื่อกี้เราดู Yellow Gold กันไปแล้วก็มาดู White Gold กันบ้างครับเรือนนี้ก็เป็น4084เหมือนกันแต่มาใน White Gold นะครับเพราะสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากได้นาฬิกาทองคำที่มันมีมูลค่าแต่ว่าไม่ชอบสีทองเพราะมีบางคนรู้สึกว่าสีทองไม่เข้ากับตัวเองบ้างหรือบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้มันดูแฟลชชี่เกินไปไม่อยากให้มันเตะตาคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น White Gold ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเรือนนี้มากับหน้าปัดสีฟ้าที่แบบเป็นแมตต์ด้วยนะคือแปลกมากคือเป็นฟ้าแมตต์มันเหมือนนาฬิกาวินเทจนะครับแล้วก็มีหลักชั่วโมงที่เป็นเพชรนะฮะแล้วก็ตัวเรือนไวโกนะเพราะว่าเรือนนี้ก็คือดิเมนชันเลยก็คือเหมือนตัวเยลโลโกเมื่อกี้เนี่ยแต่พอมันเป็นไวโกเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันดูแบบโมเดิร์นขึ้นนะฮะดูไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันทองจนเกินไปแต่สำหรับคนไม่ชอบเพชรอาจจะไม่ชอบนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันมีอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปออกงานกลางคืนอะไรเงี้ยเรือนนี้ได้เลยผมว่า4084เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผู้หญิงใส่แล้วสวยด้วยนะครับคือใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูบนข้อมือกันนะครับครับและนี่คือ Rolex Serenity 4084หน้าปัดสีน้ำเงินนะเป็นตัวเรือนไวโกบนข้อมือของผมนะครับอย่างที่บอกเรือนนี้30มิลเองนะถามว่ามันใส่แล้วเล็กไหมมันเล็กอยู่แล้วเพราะว่านาฬิกามันถูกดีไซน์ออกมาให้มันเป็นแบบนี้นะแต่ผมว่ามันสมส่วนทั้งสายนะครับแล้วก็ทั้งตัวเรือนนะครับแล้วผมว่าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราใส่กับแบบเนี่ยชุดที่มันเป็นโทนสีน้ำเงินอะไรเงี้ยกลายเป็นเรือนนี้นี่มันแบบมันเนียบมากและหลักเพชรที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบขี้อวดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นเพชรที่แบบแค่เปิดเป็นหลักชั่วโมงนิดหนึ่งแค่นั้นเองเพราะว่าเรือนนี้ใครที่อาจจะอยากได้นาฬิกาทองคำที่เป็นไวโกปกติไวโกมันหายากกว่าเยลโลโกอยู่แล้วนะครับเรือนนี้น่าสนใจมากๆครับแล้วก็มาถึงเซรีนี่เรือนสุดท้ายนะครับ reference 3807นะครับซึ่งเป็นเซรีนี่ที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะเพราะว่า2อย่างเลยที่เห็นเนี่ยชัดๆเลยอย่างแรกคือหน้าปัดเขาจะเป็นสีแดงแบบวินเยตนะครับก็คือว่าเขาจะไล่เกรเดียนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีแดงที่สว่างหน่อยแล้วก็ไล่ขอบให้เป็นสีดำซึ่งโดยปกตินาฬิกาแบบนี้มันจะเจอค่อนข้างเยอะในยุคประมาณ70อะไรเงี้ยปัจจุบันนี้ก็น้อยนะแต่เริ่มมีบางแบรนด์เริ่มเอากลับมาทำบ้างซึ่งผมว่ามันเป็นสีหรือมันเป็นการให้สีที่มันดูแบบความรู้สึกวินเทจให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าปัดสีแดงที่มันก็เลยทำให้มันดูแบบไม่เยอะเกินไปคือเพื่อนๆลองนึกภาพนะถ้าเกิดเรือนนี้มันไม่ทำเป็นวินเยตแบบเนี้ยมันทำเป็นสีแดงปกติเลยมันจะดูแบบไม่อาจจะดูสดไปนิดนึงแล้วใส่ยากแต่พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นแดงที่เหมือนแดงเบอร์กันดีเพราะฉะนั้นมันจะเข้ากับสูตรเข้ากับงานกลางคืนอะไรเงี้ยได้สวยมากอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือรูปทรงของเขาที่เป็นแนวยาวแบบนี้ซึ่งมันจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ในเซรีนี่นะครับปกติเราก็เจอเรือนกลมบ้างเรือนออกแบบเหมือนเหลี่ยมหรือเหมือนทีวีบ้างแต่รูปทรงแบบนี้เป็นยาวๆแบบนี้จะเจอค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับคือเรือนนี้ผมว่ามันมีความรู้สึกใกล้เคียงกับนาฬิกาคาร์เทียเนี่ยก็จะมีทรงยาวเยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคาร์เทียแท่งหรือถ้ายาวขึ้นอีกก็เป็นแท่งอเมริกันซึ่งจะยาวขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทรงอย่างเงี้ยที่เป็นกึ่งถังเบียร์แบบเนี้ยก็จะทำให้คนที่เหมือนกับว่าใครมีนาฬิกาเรือนกลมๆเยอะแล้วเรือนเหลี่ยมๆเยอะแล้วอยากได้ทรงที่มันแปลกๆทรงถังเบียร์ทรงที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจเพราะว่าด้วยความที่หน้าปัดเป็นสีนี้ด้วยนะมันทำให้รู้สึกว่ามันเนี้ยบมันเนี้ยบกว่าหน้าปัดทรงกลมเรียบๆธรรมดาด้วยความที่มันเป็นทรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรือนนี้บนข้อมือนะครับครับเป็นไงครับเซรีนี่3807นะครับหน้าปัดสีแดงแบบวินเทจบนข้อมือของผมนะครับอย่างที่บอกเนะพอมันเป็นทรงยาวเนี่ยนาฬิกามันจะดูใหญ่ขึ้นแม้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันก็เล็กนะแค่ประมาณ28มิลอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นทรงยาวเนี่ยมันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูเต็มข้อมือมากขึ้นอันนี้สำหรับใครที่กลัวว่ามันจะเล็กเกินไปกลัวใส่เซรีนี่ไม่ได้เนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าจะใส่ได้แทบทุกคนเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทรงยาวเนี่ยมันทำให้ข้อมือเนี่ยมันดูเต็มข้อมือมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งผมว่าพอมันเป็นทรงยาวเนี่ยมันได้ความรู้สึกเหมือนเป็นกำไรข้อมือไปด้วยมันไม่ได้เหมือนเป็นนาฬิกามันจะเป็นแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นกลมแล้วก็มีสายใช่ไหมแต่ด้วยความที่มันเป็นทรงยาวเหมือนคาเทียแท้งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสายกับตัวเรือนเนี่ยมันจะออกมาในทรงเดียวกันแล้วมันก็จะทำให้มันเหมือนสายรัดข้อมือแล้วก็เหมือนกำไรข้อมือเท่ๆอันหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเนอะเซรีนี่เนี่ยเป็นนาฬิกาทองคำแนวเดรสที่คุ้มมากๆเพราะคนอาจจะไม่ได้สนใจหรือบางคนอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยโรเล็กมันมีนาฬิกาแบบนี้อยู่ด้วยเหรอมีนาฬิการุ่นนี้อยู่ด้วยเหรอเพราะว่าเขา discontinue ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวเดรสนะผมว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วก็ยัง under value อยู่มากๆถามว่านาฬิกาเซเลนีราคาปรับขึ้นไหม10 ปีที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นมาตลอดนะเมื่อก่อนเราก็อาจจะเจอประมาณยังไม่แตะแสนก็คืออยู่ที่หลักหมื่นนะครับแต่ทุกวันนี้มันก็ขึ้นไปแสนต้นๆแล้วเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ยังไปต่อได้ในช่วงเวลาที่ทองคำมันก็ยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่เดี๋ยวเราไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งกันครับอีกยี่ห้อหนึ่งที่อยากจะแนะนำแน่นอนครับก็คือคาเทียนั่นเองนะฮะคาเทียเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความนิยมเยอะขึ้นเยอะมากอาจจะด้วยการที่เขาทำการตลาดเพิ่มขึ้นด้วยอาจจะทำให้คนเห็นในหนังในซีรีส์หลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนของ Quiet Luxury ในระดับหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคาเทียเขาก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีสเตตัสที่ค่อนข้างได้รับความนิยมได้รับความชื่นชมอยู่แล้วนะสมัยก่อนก็จะมีแบบอย่าง Lady Diana ใส่อย่างแจ็คลินโอนาซิสใส่อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งมูฮัมหมัดอาลีก็ยังใส่คาเทียแทงที่เรือนจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่กลับมาโด่งดังอีกรอบหนึ่งก็คือจากซีรีส์เรื่อง Succession นะครับใครได้ดูบ้างแล้วSuccession เป็นซีรีส์ที่ดีมากเลยนะผมจะบอกให้มันดูเป็นเรื่องราวพี่น้องทะเลาะกันเพื่อแย่งมรดกนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนังมันทำออกมาได้ซับซ้อนทำให้เห็นภาพของคนที่แบบ crazy rich อะไรอย่างเงี้ยคือที่รวยมากๆมันทำอะไรกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในหนังเนี่ยเขาก็จะทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนที่มันถึงระดับแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มาแต่งตัวแบบอวดโลโก้อวดอะไรกันแล้วนะมันกลายเป็น Quiet Luxury แล้วผมว่ากระแส Quiet Luxury เนี่ยก็มากับซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วตัวเอกเนี่ยผู้หญิงในเรื่องเนี่ยก็จะใส่คาเทียเรือนที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นคาเทียแทงอเมริกันนะครับสิ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าความยาวของตัวเรือนแต่เรือนเนี้ยมันพิเศษมากตรงที่ว่ามันเป็นแบบ full yellow gold เลยก็คือว่าทั้งตัวเรือนทั้งสายนะครับเป็น yellow gold มันเป็นสายที่เป็นเหมือนแบบเม็ดข้าวโพดอ่ะมันเป็นสายที่คลาสสิกมากๆนะครับบางคนจะกลัวว่าเวลาใส่นาฬิกาที่เป็นฟูลโกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันเป็นอาเซียมันเป็นอาเจกหรือไม่ก็อาจจะเป็นแรปเปอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบชอบอวดชอบโชว์หรือเปล่าคือสำหรับคาเทียเรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกนั้นเลยนะแม้มันจะเป็นทองคำสว่างทั้งเรือนเลยเนี่ยแต่เวลาใส่เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเราใส่กำไลข้อมือที่คลาสสิกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูบนข้อมือกันครับครับและนี่คือคาเทียแทงอเมริกันบนข้อมือของผมนะครับก็สังเกตว่าด้วยความยาวของตัวหน้าปัดเนี่ยตัวเรือนเนี่ยมันก็ยาวเกือบจะพอดีข้อมือเลยนะครับแล้วก็ตัวเม็ดมะยมนะครับที่เรียกว่าเป็นคาร์โบชองหรือว่าเป็นเหมือนพลอยสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งเอกลักษณ์ของคาเทียอยู่แล้วนะครับเรือนนี้หน้าปัดเขาจะเป็นสีขาวแบบออฟไวท์นะครับแล้วก็เป็นเลขโรมันที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วของคาเทียนะแล้วก็มี small second ด้วยอยู่ที่6 นาฬิกานะครับทำให้มันไม่มีเข็มวินาทีที่กวาดเกะกะสายตานะครับแล้วก็มีวันที่อยู่ที่3 นาฬิกาเรือนนี้เป็นควอสนะครับชุดเข็มนะครับก็ยังเป็นบลูสตีลตามแบบฉบับของคลาสสิกคาเทียเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้มาดูคลาสสิกมากเวลาผมใส่เนี่ยผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันตะโกนผมว่าเหมือนใส่กำไลข้อมือวินเทจด้วยซ้ำไม่ใช่กำไลข้อมือที่แบบที่ตะโกนแต่อันนี้มันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนงานศิลปะนะครับเรือนนี้ราคาอยู่ที่300,000 กว่าซึ่งถามว่าคุ้มไหมคือไม่รู้จะคุ้มยังไงเพราะว่าปกตินาฬิกาแค่เฉพาะตัวเรือนทองคำสายหนังเนี่ยถ้าไปซื้อของใหม่มันก็ต้องมี 7-8 แสนแล้วใช่ไหมถ้าเป็นทองอย่างนี้ทั้งเรือนเนี่ยก็คือล้านกว่าแน่นอนแต่เนี้ยราคาอยู่แค่300,000 กว่าเพราะฉะนั้นผมว่าใครอยากได้นาฬิกาทองคำแบบฟูลโกแล้วก็ไม่ดูตะโกนเกินไปแล้วแถมแบบใส่แล้วเนี้ยบมากๆเหมือนกำไลข้อมือเนี่ยคือด้วยความที่มันเปิดกำไลข้อมือเนี่ยมันเลยทำให้บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบใส่เพื่อแบบไปงานอย่างเดียวคือมันใส่ทุกวันได้เพราะมันเหมือนกำไลข้อมือใครที่แต่งตัวแบบเก๋ๆอะไรเงี้ยเรือนนี้ใส่ได้ทุกวันจริงๆครับแล้วก็มาดูคาเทียอีกเรือนหนึ่งเนาะซึ่งรุ่นนี้ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเยอะขึ้นมากๆนะครับก็มาจากซีรีส์ที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่ก็คือเรื่อง Succession เพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยเขาก็ใส่มี2 เรือนเท่าที่ผมเห็นนะมีเรือนที่เป็นสตีลล้วนแล้วก็มีเรือนที่เป็นฟูลโกลวันนี้ก็เอามาให้ดูในแบบฟูลโกลนะครับเรือนนี้คือคาเทียปองแต่ที่เป็นฟูลโกลนะครับแน่นอนปองแต่มันเป็นเหมือนฝั่งที่เป็นค่อนข้างไฮเอนด์ของนาฬิกาคาเทียนะครับคืออย่างเรือนนี้มันก็คือทั้งตัวเรือนทั้งสายเนี่ยก็จะเป็นทองคำทั้งหมดนะครับหน้าปัดก็ยังเป็นคลาสสิกของคาเทียก็คือเป็นหน้าปัดขาวครีมเนาะแล้วก็มีเลขโรมันมีวันที่อยู่ที่3 นาฬิกานะครับแล้วก็ตัวเข็มก็จะเป็นบลูสตีลนะครับก็คือเป็นแบบคลาสสิกของคาเทียเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นเครื่องควอตซ์นะครับคือปองแตเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแม้เรือนนี้คือไซส์ประมาณสัก31มิลเนี่ยแน่นอนมันเป็นเหมือนนาฬิกาผู้หญิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ผู้ชายใส่ได้ด้วยความที่เรือนนี้มันความฟีลลิ่งของมันเนี่ยจะคล้ายๆเรือนเมื่อกี้ตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนกำไรข้อมือเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้หญิงใส่ก็ดูเท่ผู้ชายใส่ก็ดูแบบเก๋ๆหน่อยอะไรเงี้ยผู้ชายที่อยากได้เหมือนกำไรข้อมืออะไรเงี้ยมันก็จะใส่เรือนนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรือนนี้บนข้อมือกันนะครับครับและนี่คือคาเทียปองแตฟูโกบนข้อมือของผมนะครับก็จะสังเกตดูว่าเวลาดูด้านข้างดูอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมกำลังใส่กำไรข้อมืออยู่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมใส่นาฬิกาแต่บังเอิญมันเป็นกำไรข้อมือที่ดูเวลาได้เท่านั้นเองนะฮะแล้วมันก็เลยแบบมันเลยดูเก๋แล้วมันบางอ่ะเนี่ยมันบางด้วยดีไซน์ของข้อเขาเนี่ยที่มันเรียบแล้วก็ไม่มีรอยต่อเลยจนกระทั่งถึงแบบตัวคลาสด้านหลังเนี่ยมันก็เลยทำให้มันดูกลมกลืนมากๆนะฮะคือผู้ชายเนี่ยสมมติข้อมือเล็กกว่าผมหน่อยหนึ่งอาจจะข้อมือเส้นรอบวงประมาณสัก6นิ้ว 6.2 นิ้วหรือว่าอาจจะเล็กกว่า6นิ้วเนี่ยโอ้โหยิ่งเหมาะเลยนี่ขนาดผมประมาณ 6.75 นิ้วเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าผมสามารถใส่เรือนนี้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะฮะไม่ได้รู้สึกเขินอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาทองที่เก๋ดีนะครับยังเทียบกันเลยเมื่อกี้นะที่เป็นแทงอเมริกันอันนั้นอาจจะดูแมนกว่าจะดูแบบจริงจังกว่าอันเนี้ยดูเหมือนกำไรข้อมือจริงๆนะครับเรือนนี้ราคาประมาณ 4-5 แสนบาทนะก็ยังคุ้มมากอยู่ดีสำหรับนาฬิกาข้อมือที่เป็นทองคำทั้งหมดคือถ้าซื้อของใหม่ก็ล้านกว่าอยู่แล้วนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เนาะที่ได้เห็นนาฬิกาทองคำก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงนะวันนี้เนี่ยเรามีเดทจัส1601นะครับที่เป็นตัวปีลึกหน่อยประมาณสัก50เนี่ยที่เป็นทองคำทั้งเรือนเรามี Rolex Cellini หลายรุ่นเลยทั้ง White Gold Yellow Gold นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาทองคำที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆแล้วก็ under value มากๆในยุคนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาที่คาเทียนะครับเรามีแทงอเมริกันที่เป็น Full Gold เรามีปองแตนะครับที่เป็น Full Gold หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเคยเห็นปองแตหลายทีแล้วแต่มันคือนาฬิกาผู้หญิงแต่ผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยผู้ชายใส่ได้แล้วมันเท่มากๆเพื่อนๆลองนึกภาพใส่กระสูทใส่อะไรเก๋ๆนี่คือแบบเก๋มากอ่ะเก๋มากเนี่ยนี่คือนาฬิกาทองคำที่ผมแนะนำนะว่าถ้าใครอยากสะสมนาฬิกาวินเทจที่มีอนาคตนะผมก็ยังบอกว่านาฬิกาทองคำรุ่นพวกนี้น่าสนใจครับครับสวัสดีผมดิจิทัลการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ